จิ๋วแต่แจ๋วพามาดูความแรงลมของพัดลมรุ่น BS20 ที่มีขนาดใบพัดกว้างอยู่ที่ 16 นิ้ว ในระยะความไกลถึง 2 เมตรด้วยกัน ว่าแรงลมจะโอเคอยู่ไหม โดยพัดลมจะมีความแรงทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะคะ เรามาดูระดับที่ 1 กันเลย ระดับที่ 2 และระดับสุดท้ายระดับที่ 3 นะคะ ดูจากแรงลมแล้วเนี่ยพัดลมแรงสะใจราคาก็สบายกระเป๋าสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้พัดลมรุ่นนี้สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเลยค่ะ